เคยได้ยินประโยคที่ว่าเวลาเยียวยาทุกสิ่งไหมครับเคยได้ยินบ่อยเลยค่ะ แต่ในความเป็นจริงทางจิตวิทยานะครับมีบาดแผลอยู่ประเภทหนึ่งที่เวลาไม่สามารถเยียวยาได้หนำซ้ำมันยังขยายตัวลุกลามเมื่อเวลาผ่านไปบาดแผลนั้นเรียกว่าความรู้สึกผิดหรือ guilt และความเสียใจในสิ่งที่ทำลงไปหรือ regret ครับเป็นบาดแผลที่ฝังลึกมากจริงๆค่ะ ใช่ครับในทางธุรกิจหรือการใช้ชีวิตเรามักจะถูกสอนให้คำนวณผลกำไรและขาดทุนในระยะสั้นแต่มีน้อยคนนักที่จะคำนวณถึงต้นทุนทางจิตวิญญาณที่เราต้องจ่ายเมื่อเราตัดสินใจทำในสิ่งที่ขัดกับมโนธรรมของตนเอง ใช่เลยค่ะ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ The Words Decoded ถอดรหัสธรรมบทในวันนี้เราเดินทางมาถึงคาถาพระธรรมบทยมกวรรคบทที่15ซึ่งเป็นคาถาที่ตีแผ่ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่สุดของระบบสัญชาตญาณมนุษย์ค่ะ นี่คือบทวิเคราะห์ว่าด้วยวงจรแห่งความทุกข์ทรมานของผู้ที่สร้างกรรมชั่วหรือการกระทำที่เบียดเบียนผู้อื่นนั่นเองค่ะ ถูกต้องครับพระพุทธองค์ทรงเจาะลึกลงไปในวาระสุดท้ายของชีวิตมนุษย์เพื่อชี้ให้เห็นว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จทางวัตถุด้วยวิธีการที่ผิดศีลธรรมในท้ายที่สุดแล้ว สมองและจิตใจของเขาจะกลายเป็นนรกที่เผาผลาญตัวเองโดยต้องรอให้ตายเสียก่อนโห ฟังดูน่ากลัวมากนะคะ มากๆครับอะไรคือกลไกที่ทำให้ภาพความทรงจำอันเลวร้ายย้อนกลับมาทำร้ายเราและรากศัพท์ภาษาบาลีในบทนี้ซ่อนความลับเกี่ยวกับการทำงานของระบบความจำเอาไว้อย่างไร มาร่วมกันถอดรหัสสมการแห่งผลกรรมนี้ไปพร้อมๆกันครับสวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่เราได้ปูพื้นฐานเรื่องกลไกของจิตใจจากธรรมบทบทที่ 14 กันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกขั้นสุดในบทที่ 15 ซึ่งบอกเลยว่าเป็นภาคต่อที่เข้มข้นยิ่งกว่าค่ะ ใช่ครับสำหรับคาถาบทนี้ถือเป็นการเจาะลึกที่แบบลึกที่สุดเท่าที่เราเคยคุยกันมาเลยครับขออนุญาตอ่านตัวบทพระคาถาภาษาบาลีเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการวิเคราะห์เจาะลึกในวันนี้นะครับ เชิญเลยค่ะ อิทะโสจติเปจะโสจติปาปการีอุพยัตถะโสจติโสโสจติโสวิหัญยติทิสวากรรมกิริธรรมตโนซึ่งใจความสำคัญของบทนี้นะคะมันแปลออกมาแล้วก็คือ ผู้ทำดาปเป็นปกติ ย่อมเศร้าโศกในโลกนี้ละไปแล้วย่อมเศร้าโศก ย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสองเขาเห็นกรรมเศร้าหมองของตนแล้ว ย่อมเศร้าโศก เขาย่อมเดือดร้อนค่ะ เอาล่ะเรามาค่อยๆแกะเรื่องนี้กันครับคือตอนที่ผมอ่านเนี่ยผมสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่สะดุดตามากเลยครับคือการที่พระพุทธองค์ทรงใช้คำว่าโสจติซึ่งแปลว่าย่อมเศร้าโศกซ้ำกันถึง4 ครั้งในคาถาเดียวคือมีทั้งอิทะโสจติเปจะโสจติ อุพยัตถะโสจติ แล้วก็โสโสจติทำไมโครงสร้างภาษาโบราณถึงต้องย้ำคำนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าขนาดนี้ครับมันมีความหมายแฝงอะไรหรือเปล่าเป็นจุดสังเกตที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ คือการวิเคราะห์เชิงนิรุกติศาสตร์หรือรากศัพท์ของคำว่าโสจติในภาษาบาลีเนี่ยนะคะ มันมาจากธาตุคือคำว่าสุจะ สุจะเหรอครับใช่ค่ะ ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าความรู้สึกเศร้าหมองหดหู่แบบคนอกหักหรือผิดหวังเสียใจธรรมดานะคะ แต่มันมีความหมายลึกซึ้งไปถึงการเผาไหม้หรือทูเบิร์นเลยค่ะ อ๋อคือไม่ได้แค่นั่งเศร้าซึมแต่เป็นการถูกเผาอยู่ข้างในเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ในทางจิตวิทยาภาษาศาสตร์นะคะ การนำคำที่มีความหมายถึงการแผดเผามาทำซ้ำถึง 4 ครั้งเนี่ย มันคือการจำลองสภาวะที่จิตแพทย์เรียกว่าภาวะย้ำคิดย้ำทำหรือ rumination ค่ะ rumination มันคือความรู้สึกผิดที่ลุกไหม้อยู่ในใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ยอมดับลง เป็นการแผดเผาจากภายในโครงสร้างระบบประสาทของตัวเองเลยค่ะ โหฟังดูเหมือนกันที่เราแบบเปิดเตาแก๊สทิ้งไว้ในใจตลอดเวลาเลยนะครับและประโยคที่ว่าปาปการีหรือผู้ทำบาปเนี่ยมันกินความหมายกว้างแค่ไหนครับยังไงนะคะ คือคนเราทุกคนก็เคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้นแค่ทำผิดพลาดพลั้งเผลอก็ถือว่าเป็นปาปการีที่ต้องถูกแผดเผาขนาดนี้เลยไหมครับตรงนี้แหละค่ะที่เป็นหัวใจสำคัญคำว่าปาปาการีในทางไวยากรณ์บาลีเนี่ยมีการใช้ปัจจัยอินต่อท้ายนะคะ ซึ่งปัจจัยตัวนี้จะบ่งบอกถึงการกระทำที่เกิดจากความคุ้นชินค่ะ การกระทำที่เกิดจากความคุ้นชินหมายความว่ายังไงครับมันแปลว่าโครงสร้างนี้ไม่ได้พูดถึงคนที่ทำบาปเพราะอารมณ์ชั่ววูบหรือคนที่ตัดสินใจผิดพลาดครั้งคราวนะคะแต่พูดถึงคนที่เบียดเบียนผู้อื่นเป็นเรื่องปกติทำจนช่ำชองทำจนพฤติกรรมนั้นฝังรากลึกกลายเป็นโครงสร้างนิสัยเลยค่ะอ๋อคือทำจนเป็นนิสัยทำบ่อยๆจนชินใช่ค่ะและนั่นก็นำมาสู่คำอธิบายในท่อนท้ายสุดคือคำว่าวิหัญญติที่แปลว่าย่อมเดือดร้อนค่ะแล้วคำว่าวิหัญญติมันอธิบายกลไกที่ว่านี้ยังไงล่ะครับ
คำนี้ถูกนำมาใช้ในรูปของกรรมวาจกหรือ passive voice ค่ะรากศัพท์ของมันแปลว่าถูกเบียดเบียนหรือถูกทุบตีนะคะ เดี๋ยวนะครับถูกเบียดเบียนเหรอครับไม่ใช่ไปเบียดเบียนเขาเหรอใช่ค่ะ การเลือกใช้ประโยคแบบผู้ถูกกระทำเนี่ยมันชี้ให้เห็นสัจธรรมเชิงตรรกะว่า ผู้ที่กระทำบาปหรือผู้ที่สวมบทบาทเป็นผู้ล่าที่เบียดเบียนผู้อื่นเป็นประจำเนี่ยท้ายที่สุดแล้วสถานะของเขาจะถูกพลิกกลับค่ะ พลิกกลับยังไงครับเขาจะถูกลดทอนลงกลายเป็นเหยื่อเสียเอง เป็นเหยื่อที่ถูกลงทันและทุบตีด้วยเจตนาจำนงของตนเองค่ะ เหมือนเราสร้างAI ขึ้นมาใช้งาน แต่วันหนึ่ง AI ตัวนั้นกลับมากระซวกเราเสียเองใช่ไหมครับเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยค่ะ ใช่เลย แต่ผมขอถามต่อเลยว่า ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยกลไกการถูกโจมตีด้วยความทรงจำของตัวเองแบบนี้ มันทำงานยังไงครับ เพราะถ้าพูดแค่ทฤษฎีทางภาษา มันอาจจะมองเห็นภาพได้ยากนะครับ ได้เลยค่ะ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมที่สุดนะคะ เราต้องย้อนกลับไปดูบริบททางประวัติศาสตร์จากคัมภีร์อรรถกถาค่ะ พระพุทธองค์ทรงแสดงคาถาบทนี้ที่เมืองราชคฤห์โดยปรารภถึงกรณีศึกษาของชายคนหนึ่งชื่อนายจุนทสุกริกค่ะ นายจุนทสุกริกเขาทำอาชีพอะไรครับ เขาประกอบอาชีพเป็นคนฆ่าหมู หรือผู้ชำแหละเนื้อสุกรมาตลอดชีวิตเลยค่ะ เดี๋ยวนะครับ ขอเบรกตรงนี้จุดหนึ่ง การฆ่าสัตว์เพื่อเป็นอาหารในยุคโบราณ มันก็น่าจะเป็นอาชีพปกติธรรมดาใช่ไหมครับ สังคมก็ต้องบริโภคเนื้อสัตว์ทำไมอาชีพนี้ถึงทำให้ระบบสมองของนายจุนทะพังทลายอย่างรุนแรงกว่าคนทำอาชีพอื่นๆทั่วไปล่ะครับ เป็นคำถามที่ตรงจุดมากค่ะ ความแตกต่างเนี่ยไม่ได้อยู่ที่อาชีพนะคะ แต่อยู่ที่วิธีการและระยะเวลาค่ะ อ๋อ วิธีการกับระยะเวลา คือตามบันทึกเนี่ยนายจุนทะทำอาชีพนี้มาอย่างต่อเนื่อง ยาวนานถึง 55 ปีเลยนะคะ 55 ปี โห นานมากนะครับ ใช่ค่ะ โดยที่ตลอดชีวิตเนี่ยเขาไม่เคยประกอบกุศลกรรม หรือมีความรู้สึกเมตตาต่อสิ่งมีชีวิตอื่นเลยแม้แต่นิดเดียว และที่สำคัญนะคะ วิธีการฆ่าของเขาโหดเหี้ยมมากค่ะ เขาทำยังไงครับ เขาไม่ได้ใช้วิธีทำให้สัตว์ตายอย่างรวดเร็วเพื่อลดความทรมานนะคะ แต่เขาจะมัดสุกรให้แน่น ใช้ค้อนสี่เหลี่ยมทุบตีตามลำตัวให้เนื้อพองช้ำ จากนั้นก็ง้างปากสอดไม้ขัดไว้ แล้วเอาน้ำเดือดพล่านกรอกลงไปในคอเลยค่ะ โอ้โห ฟังแล้วสยดสยองมากเลยครับ ใช่ค่ะ ทำเพื่อลวกทำลายอวัยวะภายในให้มันขับถ่ายออกมาจนสะอาด ก่อนจะราดน้ำร้อนปอกลอกขนและชำแหละเนื้อค่ะ การทำพฤติกรรมนี้ซ้ำๆตลอด 55 ปี ในทางประสาทวิทยาเนี่ย มันคือการหล่อหลอมจิตให้ชินชากับการเพิกเฉยต่อความเจ็บปวด หรือ desensitization to empathy ค่ะ desensitization ก็คือการทำให้ด้านฉาใช่ไหมครับ ไอทุกวันค่ะ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก แสดงว่าตลอด 55 ปี เขาไม่ได้ไร้ความรู้สึกหรอก แต่เขาแค่ปิดฝาหม้ออัดแรงดันให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ ใช่ไหมครับ เพื่อไม่ให้ตัวเองรู้สึกถึงความเจ็บปวดเหล่านั้น ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบเป็นหม้ออัดแรงดันได้ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แล้วจุดพลิกผันมันอยู่ตรงไหนครับในเมื่อเขาทำมาได้ตั้งครึ่งศตวรรษพอถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เกิดอะไรขึ้นเมื่อประการที่เขาสร้างไว้มันพังทลายลงครับ จุดพลิกผันมาถึงในช่วงใกล้จะเสียชีวิตค่ะ หรือที่เรียกว่าอาสัญกรรม เมื่อร่างกายเริ่มแก่ชราและสมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ที่ทำหน้าที่ในการกดทับและควบคุมแรงกระตุ้นเหล่านี้เริ่มเสื่อมสภาพลง ฝาหม้ออัดแรงดันที่ถูกปิดตายมา 55 ปีก็ระเบิดออกค่ะ ระเบิดออกเลยเหรอครับ แล้วอาการเขาเป็นยังไงครับ มันนำมาสู่ปรากฏการณ์ทางจิตที่เรียกว่ากรรมนิมิตค่ะ ในช่วง 7 วันก่อนตาย กลไกการยับยั้งชั่งใจเสื่อมถอย สิ่งที่ถูกกดทับไว้ทั้งหมดไหลทะลักออกมาอรรถกถาบันทึกไว้ว่า เขาเห็นภาพนิมิตของความร้อนแห่งอเวจี ความหวาดกลัวสุดขีดทำให้เขาเริ่มร้องครวญครางเสียงแหลมสูง เหมือนหมูที่กำลังถูกเชือดเลยค่ะ โหร้องเหมือนหมูเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ เขาลงไปคลานสี่ขากระเสือกกระสนไปมารอบบ้าน จนญาติพี่น้องทนความสยดสยองไม่ไหว ต้องขังเขาไว้ในบ้าน ปล่อยให้เขาร้องโหยหวนอย่างทรมาน ตามลำพังตลอด 7 วันเต็มเลยค่ะ น่าเวทนามากนะครับ นี่แหละค่ะ คือบทพิสูจน์ของการสาธิตให้เห็นกลไกของคำว่า อิทธโสจติ หรือการตกนรกทั้งเป็นในโลกนี้อย่างแท้จริงเลยค่ะ คืออาการคลานเหมือนหมูของนายจุนทะเนี่ย ฟังดูเผินๆเหมือนเรื่องแต่งปรำปราเลยนะครับ
แต่ถ้าเราใช้เลนส์ของวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือ cognitive neuroscience ในศตวรรษที่ 21 เข้ามาจับเนี่ยเราจะพบความจริงที่น่าขนลุกมากเลยนะครับใช่ค่ะสิ่งที่บันทึกไว้ในอรรถกถาได้ไม่เป็นเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติที่ขัดแย้งกับหลักวิทยาศาสตร์เลยนะคะในทางกลับกันมันอธิบายกลไกทางสมองได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ งั้นเรามาค่อยๆชำแหละการทำงานของสมองทีละส่วนกันดีกว่าครับว่ากลไกของความรู้สึกผิดที่เป็นพิษหรือ toxic guilt มันไปทำลายระบบประสาทยังไงบ้างได้เลยค่ะ หากเราจับผู้ที่อยู่ในสภาวะ Toxic Guilt เท่าเครื่องสแกนสมอง fMRI เราจะเห็นกลไกของสมองหลายส่วนที่ทำงานผิดปกติค่ะ เริ่มจากส่วนแรกเลยนะคะ คือสมองส่วน ACC และ DMPFC ค่ะ สมองส่วน ACC และ DMPFC สองส่วนนี้ทำหน้าที่อะไรครับสมองกลุ่มนี้ทำหน้าที่ประมวลผลสิ่งที่เราเรียกว่าความเจ็บปวดทางสังคม หรือ Social Pain ค่ะ อือฮึคือมนุษย์เราวิวัฒนาการมาให้อยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มใช่ไหมคะ การทำร้ายผู้อื่นจึงขัดต่อสัญชาตญาณการเอาตัวรอดลึกๆ เมื่อมนุษย์ตระหนักถึงความผิดพลาดอย่างรุนแรง สมองส่วนนี้จะส่งสัญญาณเตือนภัยอย่างหนักเลยค่ะ ซึ่งมันไปสอดคล้องกับคำในคาถาว่าทิสวาที่แปลว่าการเห็น หรือการตระหนักรู้ถึงกรรมของตน ใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ พอเห็นปุ๊บ สมองส่วนนี้จะกระตุ้นให้เกิดความเจ็บปวดเร้าลึกจากภายใน คล้ายกับความเจ็บปวดทางร่างกายเลยค่ะ แล้วคำว่ากัมมะกิริธรรมัตตโน ที่แปลว่ากรรมอันน่ารังเกียจของตนล่ะครับ สมองส่วนไหนมารับหน้าที่ตรงนี้ เพราะนายจุนทะน่าจะรู้สึกขยะแขยงสิ่งที่ตัวเองทำลงไปอย่างที่สุด สมองส่วนนั้นเรียกว่าอินซูล่าค่ะ หน้าที่หลักของอินซูล่าคือการประมวลผลความรู้สึกรังเกียจหรือ disgust ค่ะ รังเกียจแบบไหนครับ แบบเหม็นขยะอะไรแบบนี้เหรอครับ ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดมกลิ่นอาหารบูดหรือการนึกถึงพฤติกรรมที่ผิดศีลธรรมร้ายแรง เมื่อผู้กระทำความผิดหันกลับไปมองสิ่งที่ตัวเองทำอินซูล่าจะถูกกระตุ้นอย่างรุนแรงทำให้รู้สึกขยะแขยงและรังเกียจตัวเองแบบสุดขีดเลยค่ะ โห เหมือนสมองสร้างความรู้สึกรังเกียจต่อความทรงจำตัวเองเลย ใช่ค่ะ จากนั้นก็จะส่งไม้ต่อให้กับสมองส่วนอะมิกดาลาซึ่งเป็นศูนย์กลางความหวาดกลัวของมนุษย์ การที่นายจุนทะเกิดนิมิตหวาดกลัวก่อนตาย เป็นผลจากการที่อะมิกดาลาพุ่งทะลุขีดจำกัด ก่อให้เกิดสภาวะโสจติ หรือการถูกแผดเผาด้วยความกลัวอย่างควบคุมไม่ได้ค่ะ โอ้โห เข้าใจเลยครับ แล้วพฤติกรรมที่นายจุนทะแสดงออกมาคือการส่งเสียงร้องและการคลานสี่ขาเหมือนหมูล่ะครับ วิทยาศาสตร์อธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงครับ หรือว่าสมองเขาแค่ขาดออกซิเจนจนเสียสติไปเอง เรื่องนี้สามารถอธิบายได้ด้วยทฤษฎีเครื่องหมายทางกาย หรือ Somatic Marker Hypothesis ของนักประสาทวิทยาชื่อดังอย่างแอนโทนิโอ ดามาซิโอค่ะ Somatic marker มันคืออะไรครับ ทฤษฎีนี้ระบุว่า สมองมนุษย์จะเก็บบันทึกข้อมูลความรู้สึกและสภาวะการตอบสนองทางสรีรวิทยาไว้ทุกครั้ง ที่เราเจอเหตุการณ์ที่มีอารมณ์รุนแรงเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ตลอด 55 ปี ระบบประสาทของนายจุนทะได้ประทับตราหรือบันทึกข้อมูลเสียงร้องของสุกร กลิ่นคาวเลือด อุณหภูมิของน้ำร้อน และความเจ็บปวดเอาไว้ในทุกเซลล์ประสาทอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ เหมือนร่างกายมันคอยเก็บสะสมแต้มความเจ็บปวดไว้เงียบๆ โดยที่เจ้าตัวไม่รู้เลยใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ นายจุนทะไม่ได้แสดงเป็นหมูนะคะ พอถึงจุดที่สมองส่วนหน้าที่คอยกดทับความรู้สึกเหล่านี้ไว้มันพังทลายลง ข้อมูลความทรมานทั้งหมดก็ไหลทะลักกลับเข้ามาแบบไม่มีตัวกรอง เกิดสภาวะแฟลชแบ็กอย่างรุนแรงค่ะ ฮะ แล้วมันส่งผลต่อร่างกายยังไงครับ ในทางจิตเวชศาสตร์นะคะ มันก่อให้เกิดภาวะ conversion disorder อย่างรุนแรง หรือก็คือโรคที่ความเครียดทางจิตใจ เปลี่ยนมาแสดงออกทางร่างกายค่ะ ร่างกายและระบบประสาทของเขาจึงกลายเป็นตัวรับสัญญาณความเจ็บปวดของหมู่ที่เขาฆ่าเสียเอง นี่คือกลไกของคำว่าวิหัญญติค่ะ พอพูดถึงเรื่องสรีรวิทยากับความรู้สึกผิดเนี่ยผมนึกถึงข้อมูลงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่อยู่ในโน้ตของเราเลยครับ เป็นงานศึกษาเรื่องอุณหภูมิร่างกายของคุณบูชาในปี 2020 อ๋อ งานวิจัยชิ้นนั้นน่าสนใจมากค่ะ ใช่ครับ คือเขาพบว่าอารมณ์ประเภทความรู้สึกผิดหรือ guilt เนี่ย มันจะไปกระตุ้นให้เกิดความร้อนข้างบริเวณแก้มและปากของมนุษย์มากเป็นพิเศษ ซึ่งพอมองย้อนกลับไปที่เคสของนายจุนทะที่เขารู้สึกร้อนรุ่ม และต้องพยายามส่งเสียงร้องโหยหวนออกมาจากปากตลอดเวลา 7 วัน มันอธิบายกลไกทางกายภาพได้ตรงกันอย่างน่าประหลาดใจเลยนะครับ มันเกี่ยวข้องกับระบบประสาทอัตโนมัติด้วยไหมครับ
สอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ การที่ความร้อนข้างที่บริเวณปากและแก้มเนี่ยมันเป็นผลมาจากระบบประสาทอัตโนมัติ โดยเฉพาะการทำงานของเส้นประสาทเวกัสเนิร์ฟค่ะ เวกัสเนิร์ฟมันทำงานผิดปกติแล้วครับ ใช่ค่ะ เมื่อคนเราตกอยู่ในสภาวะความรู้สึกผิดระดับวิกฤตเวกัสเนิร์ฟจะไม่สามารถทำหน้าที่กระตุ้นระบบประสาทเพื่อผ่อนคลายร่างกายได้อีกต่อไป ผลก็คือมันจะไปกระตุ้นระบบอีกส่วนให้ทำงานค้างอยู่ในโหมดสู้หรือหนี หรือ fight or flight อย่างถาวรเลยค่ะ อ๋อ คือระบบมันค้างไปเลย ใช่ค่ะ ร่างกายจะหดเกรง อุณหภูมิสูงขึ้น หัวใจเต้นรัว ซึ่งอธิบายได้ชัดเจนว่าทำไมคนที่รู้สึกผิดบาปอย่างหนักถึงกระสับกระส่าย ทุรนทุราย และหาความสงบใจไม่ได้เลย ร่างกายมันสร้างกลไกลงโทษตัวเองจากภายในอย่างสมบูรณ์ค่ะ โอเคครับ คือกลไกทางชีววิทยาในโลกนี้ หรืออิทธโสจติ มันสมเหตุสมผลมาก และอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ชัดเจนเลย แต่ผมขออนุญาตตั้งคำถามในมุมแย้งนิดหนึ่งนะครับ ได้เลยค่ะ คาถาบทนี้บอกว่า เตจะโสจติ คือละไปแล้วย่อมเศร้าโศก หรือการรับผลกรรมในโลกหน้า แต่ในเมื่อพุทธศาสนาสอนหลักการของอนัตตา หรือความไม่มีตัวตนที่เที่ยงแท้ แล้วใครล่ะครับที่เป็นผู้รับผลกรรมข้ามภพชาติ เป็นคำถามที่เจาะลึกมากค่ะ คือถ้าไม่มีดวงวิญญาณที่เป็นตัวตนถาวร แล้วทำไมผลลัพธ์ของนายจุนทะ ถึงยังคงสืบเนื่องต่อไปอย่างรุนแรง มันดูเหมือนมีความขัดแย้งกันอยู่ในตัวนะครับ และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ การจะเข้าใจเรื่องนี้โดยไม่ขัดกับหลักอนัตตานะคะ เราต้องทำความเข้าใจกลไกความสืบเนื่องของกระแสวิญญาณ หรือ continuity of process เสียก่อนค่ะ อือฮึมันทำงานยังไงครับ คือพุทธศาสนาไม่ได้มองว่าคนที่ตายแล้วเกิดใหม่ คือคนเดิมที่ย้ายจากร่างหนึ่งไปสู่อีกร่างหนึ่งนะคะ แต่มันคือการถ่ายทอดพลังงาน เหมือนส่งต่อข้อมูลค่ะ สภาวะไฮเปอร์อาราเซลและความหวาดกลัวสุดขีดของนายจุนทะก่อนตายเนี่ย มันไปจัดโครงสร้างภพภูมิต่อไปให้เป็นนรกค่ะ อ๋อ เหมือนเราเป็นคนเขียนโค้ดโปรแกรมขึ้นมา แล้วก๊อปปี้ไฟล์ข้อมูลที่ติดไวรัส ส่งต่อไปยังฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่ใช่ไหมครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ ใช่เลย ซึ่งกระบวนการนี้เป็นไปตามกฎธรรมชาติแห่งเหตุและผล หรือ natural law of cause and effect ล้วนๆเลยนะคะ ไม่ใช่การพิพากษาลงโทษจากพระเจ้าแต่อย่างใดค่ะ แต่ทำไมผลลัพธ์ของนายจุนทะถึงได้เข้มข้นและรุนแรงขนาดนั้นล่ะครับ คนที่ทำผิดพลาดทุกคนจะต้องเผชิญกับจุดจบแบบเดียวกันนี้เสมอไปไหม เราจะใช้พระสูตรอื่นมาอธิบายสมการนี้ได้ไหมครับ ได้แน่นอนค่ะ เพื่ออธิบายระดับความรุนแรงตรงนี้ เราสามารถนำโลนะผลสูตร หรือทฤษฎีก้อนเกลือเข้ามาอธิบายเรื่องปริมาณกุศลและอกุศลได้ค่ะ ทฤษฎีก้อนเกลือมันอธิบายยังไงครับ ในพระสูตรนี้นะคะ เปรียบบาปเป็นเหมือนเกลือ และเปรียบบุญเป็นเหมือนน้ำค่ะ ถ้านายจุนทะตลอด 55 ปีไม่มีน้ำมาเจือจางเลย เกลือที่เขาได้รับจะมีความเข้มข้นของความทุกข์ทรมานบริสุทธิ์ค่ะ เข้าใจเลยครับ หมายความว่าตลอดชีวิตของเขาไม่มีน้ำแห่งกุศลกรรมใดๆ มาเจอจางความเค็มของเกลือก้อนนี้เลย ถูกต้องที่สุดค่ะ กระแสพลังงานก่อนตายของเขาจึงบริสุทธิ์ไปด้วยความกลัวและความเจ็บปวด ซึ่งกลายเป็นแม่แบบในการสร้างภพภูมิต่อไปของเขาโดยปริยายค่ะ จากความรู้เชิงลึกทั้งหมดที่เราถอดรหัสกันมานะครับ ทั้งรากศัพท์ประวัติศาสตร์ และประสาทวิทยา ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะกำลังคิดว่า เรื่องนี้มันไกลตัวจัง เพราะในยุคปัจจุบันเราไม่ได้ถือมีดชำแหละสัตว์อย่างโหดเหี้ยมแบบนายจุนทะ เราจะนำศาสตร์โบราณนี้มาใช้เป็นกรอบป้องกันและเยียวยาสภาพจิตใจในยุคปัจจุบันได้อย่างไรบ้างครับ แม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนไปนะคะ แต่กลไกของสมองมนุษย์ยังเหมือนเดิมค่ะ จากบทเรียนนี้เราสามารถสรุปออกมาเป็นแนวทางปฏิบัติได้ 3 ข้อหลักๆค่ะ มีอะไรบ้างครับ ข้อแรกคือการรักษาศีลในฐานะกลไกป้องกันประสาทวิทยา หรือ neuroprotective mechanism ค่ะ การไม่ทำบาปเนี่ยคือการปกป้องสมองส่วนอะมิกดาลาไม่ให้บันทึกภาพความรุนแรง ช่วยให้เราหลับง่ายและใจสงบค่ะ เป็นการป้องกันที่ต้นทางเลยนะครับ คือไม่ป้อนข้อมูลขยะเข้าไปในระบบสมองตั้งแต่แรก แล้วถ้าเกิดเราเคยทำพลาดไปแล้วล่ะครับ จะมีวิธีเยียวยายังไงบ้าง นั่นนำมาสู่แนวทางข้อที่ 2 ค่ะ คือพลังแห่งการยอมรับความจริง หรือ power of remorse ค่ะ เมื่อทำพลาดต้องกล้ายอมรับโดยไม่หาข้ออ้าง ต้องรื้อถอนอัตตา และภาวะ denial หรือการปฏิเสธความจริงออกไปค่ะ ยอมรับแล้วทำยังไงต่อครับ แล้วก็รีบเติมน้ำแห่งกุศลกรรมเพื่อเจือจางความผิดนั้นอย่างต่อเนื่องค่ะ และข้อที่ 3 ซึ่งเป็นจุดสูงสุดเลยก็คือ จิตวิทยาแห่งความรับผิดชอบเบ็ดเสร็จ หรือ absolute accountability ค่ะ
absolute accountability ในบริบทนี้หมายถึงอะไรครับ มันเน้นที่คำว่าอัตโนหรือของตนในพระคาถานั่นเองค่ะ เราต้องมี locus of control จากภายใน ต้องเลิกโทษปัจจัยภายนอก เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากวงจรความทุกข์ทั้งสองโลก ตามที่บอกว่าอุปยัตถโสชติค่ะ เป็นการร้อยเรียงที่ทำให้เห็นภาพรวมได้อย่างกระจ่างชัดเจนมากครับ สรุปก็คือกฎแห่งกรรมไม่ใช่ข้อบังคับทางไสยศาสตร์ แต่มันคือกฎฟิสิกส์ของจิตใจและชีววิทยาอย่างแท้จริงเลยนะครับ ใช่เลยค่ะ ก่อนจากกันลองจินตนาการดูนะครับ ในยุคปัจจุบันที่เราไม่ได้ถือมีดเชือดใครเหมือนนายจุนทะ แต่การที่เราจงใจพิมพ์คอมเมนต์สร้างความเกลียดชัง หรือการส่งต่อข้อมูลปลอมที่ทำลายชีวิตคนอื่นบนโซเชียลมีเดียซ้ำๆทุกวัน เรากำลังสั่งสม somatic markers ลงในระบบประสาทของเราทีละหยดโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า น่าคิดมากเลยค่ะ และเมื่อถึงวันหนึ่งที่กรอบป้องกันทางจิตใจเราอ่อนแอลง ความทรงจำดิจิตอลเหล่านั้นจะย้อนกลับมากลายเป็นอเวจีมหานรกในใจเราไม่ เป็นเรื่องที่น่ากลับไปทบทวนดูนะครับ สรุปสั้นๆในวันนี้ก็คือ สวรรค์และนรกเริ่มต้นขึ้นที่ระบบประสาทและจิตใจของเราในปัจจุบันขณะ การปกป้องใจด้วยศีลธรรมและการสร้างกุศลอย่างต่อเนื่อง คือวิธีทางเดียวที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากวงจรแห่งความโศกเศร้าครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้เข้าถึงผู้อื่นด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังมาจนจบ ขอให้ทุกท่านมีวันที่เต็มไปด้วยความผ่องใสและสันติสุขในจิตใจ ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ